ราม่าลูกโป๊ะที่เรารู้สึกแปลกก็คือทำไมนมมันเล็ก คือเห็นว่าไม่นานนี้ก็โดน sexual harassment ในรายการยูเพิ่งไปตรวจภายในมาแล้วเป็น PCOS นี่คือสาเหตุที่ยูโสดหรือเปล่าว่าการมีความสัมพันธ์ไหมอะ Hello and welcome to I Can Teach ยินดีต้อนรับน้องพลอยชมพูค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่มีความฝัน ว่า พี่อยากเป็นนิวจิ๋ว ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม พี่อยากจะแบบว่ามีการ dual การแบบพูดรายการแต่อยากให้มันมีความ powerful เพราะว่าเชิญใครมาเรารู้สึกว่าเขาไม่ powerful เท่าเราเป็นเรื่องของเสียงเราเลยแบบว่าอยากให้ยูเปิดรายการโดยการใช้เสียงของยูนะ I Can Teach โอเคได้ เดี๋ยวฉันคอยประ ใส่ สาน แบบนี้นะ ได้เลยเดี๋ยวฉันคอยประสาน โอเคไม่รู้นะอันนี้แบบไม่ซ้อมนะ ได้ละเขาแบบเนี้ย 1 2 3 I can teach โอเคเริ่มเรื่องใหญ่เลยเป็นเรื่องที่ข่าวต้นปีของเราไปเจอดราม่า ใช่ ดราม่าลูกโป๊ะ What is it ใช่คือว่าช่วงประมาณแบบช่วงสงกรานต์หลังจากนั้นนิดหน่อยมั้งคือมันมีคนที่ปล่อยเฟกนิวว่าเรามีคลิปหลุดซึ่งก็คือเหมือนกับว่าเขาลงในแบบพวกแอปอะไรต่างๆอย่างพวกเพจกลุ่มที่มันเป็นแบบในเฟซหรืออะไรอย่างเงี้ยว่าแบบเป็นรูปแคปเฉยๆแล้วก็มีรอยสักเราอะไรเต็มไปหมดซึ่งตอนแรกเราเข้าใจว่าเฮ้ยเราถูกแอบถ่ายตอนที่เราไปทำงานต่างจังหวัดหรือเปล่าเพราะว่าคือเรารู้ว่าเราไม่ทำอะไรแบบนั้นอยู่แล้วเราก็เลยแบบว่าลองไปสืบดูก็แบบเอ้ยทำไมมันรูปมันแปลกๆเพราะว่าที่เรารู้สึกแปลกก็คือทำไมนมมันเล็ก เพราะว่าช่วงมกราช่วงแบบปีใหม่เราเพิ่งไปทำหน้าอกมามันก็จะแบบมีพวกแผลอะไรอย่างงี้ใช่ปะแต่ว่าในรูปอันนั้นอ่ะมันไม่มีเลยแล้วนมเล็กด้วยเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่นมเราเวลาเรารู้นมเรา ใช่มันต้องใหญ่กว่านี้ ไอคนโพสอะเขาก็พูดว่าใครที่อยากดูคลิปให้โอนเงินมาเดี๋ยวส่งคลิปเต็มไปให้ ไปหลอกคน ใช่ฟิลแบบมิจฉาชีพอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีคนไปช่วยสืบให้ว่าต้นคลิปอะมันเป็นของฝรั่งที่เขาทำ OnlyFans อยู่แล้วก็คือเขาเอาไปแคปมาอีกทีนึงตัดให้เหลือแค่แบบช่วงคอลงมาแล้วก็ดีทัชเป็นรอยสักของเราแต่ว่าเวลาแบบมันโดนอะไรแบบนั้นต่อให้มันไม่ใช่เรื่องจริงอะแต่ว่าเรายังรู้สึกว่ามันกระทบเราด้านสภาพจิตใจเยอะมากแบบหลังจากที่มันเกิดเหตุการณ์นั้นนะเหมือนเราต้องใช้ชีวิตระแวงอยู่ตลอดเวลาด้วยความที่แบบเราไปลงสตอรี่ตอนนั้นช่วงนั้นกำลังจะย้ายเข้าบ้านใหม่แล้วก็ถ่ายอวดห้องน้ำแล้วกระเบื้องมันเป็นเงาพอดีแล้วด้วยความที่เราใส่เสื้อผ้าที่มันรัดรูปอะแล้วลายกระเบื้องอะมันแบบมันเหมือนนมอะคนก็แบบเหมือนกับโทรหาผู้จัดการว่ารีบเอาสตอรี่ลงนะมันแก้ผ้าคือคนเข้าใจว่าเราแก้ผ้าไงจริงๆมันคือแค่ลายกระเบื้องอะเราก็เลยแบบรู้สึกเซ็งอะคือเราไม่ได้ทำอะไรแต่ว่าเราถูกจับจ้องแบบเหมือนคนคอยจับผิดเราอยู่ตลอดมันก็เหมือนกับทำให้เรารู้สึกว่าเราใช้ชีวิตไม่ค่อยสนุกเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันแย่นะคือ as joke aside เพราะว่าไม่มีใครมาทำอะไรใช่แบบนี้แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคนที่เรารู้สึกว่าเราพยายามใช้ชีวิตปกติที่สุดเราพยายามไม่มีเรื่องแบบนี้หรือตั้งใจให้เป็นอย่างนั้นแล้วมันออกไปอ่ะโดยความไม่ตั้งใจอ่ะมันมีความเฟลอ่ะเพราะฉะนั้นนะคะอยากจะบอกเลยใครได้ดูรูปนะคะนี่ไม่ใช่เรื่องจริงนะอย่างที่บอกเลยอย่างแรกเรื่องเห็นรูปน้องที่คิดว่าเป็นรูปโป๊นะไม่ใช่เรื่องจริงเพราะว่าไม่ใช่นมเขาของจริงต้องใหญ่กว่านี้ของจริงต้องใหญ่กว่านี้คือจะบอกไว้โอเคยูดูผิดนมนะคะหรือว่าลูกพี่ถ้าเกิดจะบอกคนที่มาคอมเมนต์เราอยากบอกอะไรเขาไหมคนที่คอมเมนต์ไม่ดีนะไม่มีเพราะว่าจริงๆก็ไม่ได้อยากจะให้ค่าขนาดที่ว่าจะต้องไปหาคำตอบให้โอเคแล้วมีอะไรให้ฝากให้คนที่คอมเมนต์ดีๆกับเราไหมจริงๆนะพอไปอ่านคอมเมนต์บางทีฉันก็แอบดีใจที่มีคอมเมนต์ดีๆมาดีเฟนเราหรือแบบว่าอะไรก็มีความน่ารักมากเธอไม่ต้องมาอยู่จุดนี้แต่เธอมาใช่ใช่ใช่มันคือความน่ารักของมนุษย์ด้วยกันที่ช่วยกันคือมันก็มีทั้งดีและไม่ดีไงใช่จริงๆเรารู้สึกแบบเวลามีคอมเมนต์ที่มันมาในแง่ลบแล้วมันมีคนที่ช่วยอธิบายแทนเราให้ได้แล้วบางอย่างเราพูดเองไม่ได้อะแต่เขามาขอบคุณมากคอมเมนต์นี้จริงแบบเรารู้สึกว่าเหมือนแบบเราเจอพรรคพวกเราเจอคนที่แบบเหมือนอยู่ในทริปเดียวกันแล้วก็แบบก็อยากจะขอบคุณนะเพราะว่าบางทีแบบในบางเรื่องเราก็ไม่สามารถพูดได้เองโดยตรงแล้วก็แบบเหมือนกับเป็นคนที่พูดแทนเราได้อะ thank you
คือเห็นว่าไม่นานนี้ก็โดน sexual harassment ในรายการใช่คือจริงๆมันไม่ใช่ในรายการซะทีเดียวแต่ว่าเป็นช่วงที่เรากำลังเตรียมตัวเพื่อถ่ายทำรายการหนึ่งซึ่งมันก็จะเป็นแบบรายการเพลงอะไรอย่างนี้ที่มันจะต้องมีการฝึกซ้อมกับนักดนตรีก่อนซึ่งเราก็ไม่ได้รู้จักใครอะคือทำงานด้วยกันครั้งแรกก็ทักทายกันปกติแบบสวัสดีค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็เหมือนกับเขาก็จะมีพูดว่าแบบติดตามน้องมานานแล้วนะมันก็จะมีคนนึงอ่ะที่เราก็จำไม่ได้ว่าเขาเล่นตำแหน่งไหนเขาก็พูดประมาณว่าแบบคือจำคำพูดเป๊ะๆไม่ได้นะแต่ว่าพูดว่าติดตามชื่นชอบน้องมากเลยพี่แปะรูปไว้ที่ประตูห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยพี่แปะรูปไว้ที่ประตูห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยแบบอะไรประมาณนั้นอ่ะแบบฟิลนั้นแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบคือแบบแรกอ่ะเรายังไม่ได้ process ความหมายไงเราก็แบบขำไปก่อนนะแต่ว่าพอขำไปปุ๊บนิดนึงอ่ะแบบแปลว่าอะไรวะเราก็รู้สึกแบบอยากแยงหน่อยอะแบบไม่รู้ว่าคือถ้าพูดอย่างงี้มันก็ต้องสื่อแบบนั้นปะมันมีความแปลกเนาะคือบางทีเราจะไม่คิดแหละก็ไม่รู้ว่าเป็นชื่อเทคยังไงฉันไม่เคยเจออะไรแบบนี้ใช่เรารู้สึกว่าแบบในชีวิตจริงอะการที่คนคนนึงจะกล้าพูดอะไรแบบนั้นกับคนอื่นยิ่งแบบคนที่ทำงานด้วยอะมันก็ต้องแบบหน้าหนาพอสมควรนะof course มัน awkward มากเลยเราตอนนั้นเราก็แบบปล่อยผ่านนะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเราต้องโต้ตอบยังไงอะเราก็เหมือนกับ just let it go อะคิดยังไงกับคำที่ว่าการมีแฟนต่อให้แฟนไม่ดีก็ดีกว่าโสดจริงๆโสดดีกว่านะสำหรับหนูนะเพราะว่าในมุมมองของผู้หญิงละกันที่เราก็เห็นหลายๆคนที่พอมีแฟนไม่ดีอะจากที่ผู้หญิงคนนั้นมีความฝันมีอนาคตหลายๆอย่างเขาทิ้งทุกอย่างเพื่อที่จะแบบดูแลผู้ชายคนนั้นซึ่งเราก็มองว่ามันยังมีอะไรแบบนั้นเยอะมากๆด้วยความที่รักหรือว่าแบบอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่ผู้ชายคนนั้นหลายๆครั้งก็ไม่ใช่คนดีอะแต่ว่าก็ยอมเสียสละอะไรหลายๆอย่างในขณะที่แบบมันไม่ได้การันตีว่าผู้ชายคนนั้นจะอยู่กับเราไปตลอดอะซึ่งแบบเรารู้สึกว่าการที่เราโสดแล้วเราโฟกัสที่ตัวเองแล้วก็โฟกัสที่อนาคตของเรามันยังดีกว่าใครจะไปอยู่ในอนาคตของเราก็ค่อยว่ากันอีกทีแต่ทำตัวเองให้ดีก่อนดีกว่าจะแบบว่าหาแฟนแล้วก็มีแฟนดีกว่าไม่มีเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่คือจริงๆนะฉันรู้สึกว่ามันอันตรายเชื่อว่าอันตรายเลยนะการที่เราไปอยู่ในความสัมพันธ์แค่เพื่อเราไม่อยากโสดแล้วไม่ใช่เพราะเราชอบเขาอะเราไปด้วยเหตุผลที่มันผิดแล้วความรักที่เราได้มามันจะไม่คุ้มค่าat the endเราคงจะเสียใจเหมือนเดิมเราเหงาอะมันยังไม่เจ็บเท่าการที่เราถูกทำร้ายจากใครสักคนหนึ่งเพราะฉะนั้นความเหงามันเจ็บน้อยกว่าเยอะนี่คือสาเหตุที่ยูโสดหรือเปล่ายูมีความกลัวการมีความสัมพันธ์ไหมอะบางทีก็ระแวงนิดนึงเหมือนกันเพราะว่าเราก็เห็นความสัมพันธ์ในยุคนี้ที่แบบด้วยโซเชียลมีเดียการที่จะมีการนอกใจหรืออะไรมันเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆแล้วรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่เราคิดว่าถ้ามันเกิดขึ้นกับเราอ่ะกูต้องเป็นบ้าแน่ๆเลยแบบ crazy อ่ะแบบเป็นไซโคอ่ะก็รู้สึกว่าไม่ค่อยอยากมีหรือต้องมั่นใจว่าคนที่เราคบจะไม่มีหรือมีแนวโน้มน้อยที่จะทำอะไรแบบนั้นชีวิตเราอ่ะที่ผ่านมาเราเจอเรื่องราวอะไรมาเยอะมากที่มันแบบมันหนักใจเราอ่ะการที่เราจะให้ใครคนนึงเข้ามาเป็นแฟนเราอ่ะต้องคิดเยอะมากๆเพราะว่าเราไม่อยากจะให้มันเป็นอีกแอเรียหนึ่งที่เราต้องเจ็บปวดกับมันคือแค่เนี้ยกูก็เครียดแล้วก็ไม่อยากหาเรื่องให้ตัวเองเครียดเพิ่มขึ้นไปอีกก็อยู่แบบนี้รู้สึกว่าสบายใจกว่าจนกว่าเราจะเจอคนที่แบบทำให้เรารู้สึกว่าการที่มีเขามันทำให้เรามีความสุขมากกว่าเดิมอยากรู้ว่าด้วยความที่อยู่เป็นลูกครึ่งรู้เรื่อง sex education เยอะไหมเรารู้สึกว่าเราไม่ได้รู้เยอะขนาดนั้นคือเราเกิดที่ต่างประเทศก็จริงแบบเยอรมันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าด้วยความที่เราโตในเมืองที่มันเป็นต่างจังหวัดหน่อยอ่ะมันก็จะมีความคอนเซอร์เวทีฟนิดนึงที่มันจะเป็นอะไรที่แบบ unspoken นิดนึงอ่ะบ้านหนูอ่ะก็จะไม่พูดถึงเลยคือเหมือนกับว่าให้เราเรียนรู้จากโรงเรียนหรือว่าจากสื่ออะไรเอาเองเหมือนกับเขาก็ไว้ใจเราให้เราสามารถเรียนรู้ของเราเองได้แล้วที่เยอรมันอ่ะเขาจะค่อนข้างโอเพนตรงที่ว่าแบบเขาต้องการให้วัยรุ่นเรียนรู้ในเรื่องเซ็กค่อนข้างเร็วก็เขาก็จะมีบอกว่าเป็นพวกหนังสือวัยรุ่นใช่ไหมเป็นแบบเกี่ยวกับบันเทิงอะไรต่างๆไลฟ์สไตล์แล้วมันจะมีเซกชันหนึ่งที่เป็นคอลัมน์เกี่ยวกับเพศศึกษาก็คือเขาจะถ่ายรูปของทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงที่เปลือยเลยมันไม่ได้เป็นภาพวาดมันคือภาพถ่ายของจริงเลยใช่ก็คือเหมือนกับให้เห็นอนาโตมีของร่างกายวัยรุ่นว่าแบบคนที่แบบเข้าสู่ puberty อ่ะมันเป็นยังไงทำสิ่งเนี้ยเพื่อให้เห็นว่าถ้าเรารู้สึกว่าร่างกายตัวเองมันไม่ได้เหมือนที่ beauty standard ในสื่อต่างๆอ่ะจริงๆร่างกายเรามันเป็นเรื่องปกติตั้งแต่เด็กๆมันไม่ใช่เรื่องน่าอายเนาะนี่คือธรรมชาติของมนุษย์เห็นว่ายูเพิ่งไปตรวจภายในมาแล้วเป็น PCOS ช่วยอธิบายหน่อยว่า PCOS คืออะไรคะถุงน้ำในรังไข่หลายใบฮอร์โมนเพศชายใน
ร่างกายเราสูงกว่าเพศหญิงทำให้แบบบางทีประจำเดือนมาไม่ตรงหรือมามากเกินไปหรือแบบไม่มาเลยแล้วแต่คนแล้วก็บางคนก็จะมีเรื่องของขนที่แบบขนดกขึ้นแล้วก็บางคนถึงขั้นแบบหนวดขึ้นเลยนะที่เราเคยเห็นแล้วก็จะมีเรื่องของการที่มีบุตรยากด้วยแล้วมันมีปัจจัยอะไรไหมมันเหมือนกับว่าพอเราไปตรวจคุณหมอได้บอกว่าเป็นเพราะอะไรหรือเปล่าหรือฮอร์โมนเราแบบอิมบาลานซ์เพราะอะไรเขาเครียดหรืออะไรคือที่เราถามหมออ่ะเขาบอกว่าส่วนมากโรคนี้มันจะเกิดกับคนที่น้ำหนักเกินเกณฑ์แต่ว่าของเราอ่ะน้ำหนักปกติหมอก็เลยบอกว่าไม่สามารถบอกสาเหตุได้แต่ว่าเราคาดว่ามันก็คงจะเกิดจากความเครียดที่แบบเราแบบใช้ชีวิตเครียดเกินไปนิดนึงหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเครียดสะสมเป็นระยะเวลานานๆเพราะว่าเราก็เจอเรื่องของแบบการคดีฟ้องร้องอะไรต่างๆรวมถึงชีวิตส่วนตัวด้วยที่เรารู้สึกว่าแบบเราเป็นคนที่คิดมากแล้วก็มี tendency ที่จะเหมือนกับ stress ง่ายอยู่แล้วก็เลยทำให้เราแบบกลายเป็นว่าเรา develop PCOS มันก็ต้องเชื่อว่าแบบการที่เราเครียดมากๆมันส่งผลต่อร่างกายใช่ความเครียดสำคัญมากคือความเครียดสำคัญที่ทำให้ร่างกายเราแย่ได้ทุกคนเพราะฉันอยากให้ manage กันดีๆ Fun fact ความเครียดทำให้เกิดโรคอะไรได้อีกบ้างความเครียดเป็นสิ่งหนึ่งที่อยู่กับคนเรามานานจนหลายคนชินหูเวลาได้ยินคำนี้และหลงลืมไปว่าอันตรายมากแค่ไหนหากเราเครียดมากและเครียดบ่อยเข้าย่อมส่งผลเสียต่อสุขภาพกายและสุขภาพใจแน่นอนเช่นทำให้เกิดโรคหัวใจไมเกรนโรคกระเพาะยาวไปจนถึงการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศและในเคสร้ายแรงอาจจะก่อให้เกิดโรคมะเร็งเพราะเมื่อคนเราเครียดร่างกายจะเจ็บป่วยได้ง่ายซึ่งเมื่อภูมิคุ้มกันของเราอ่อนแอลงเป็นระยะเวลานานอาจจะทำให้เกิดการทำงานของเซลล์ที่ผิดปกติจนเจริญเติบโตไปเป็นมะเร็งในที่สุดในส่วนสุขภาพจิตนั้นความเครียดระยะยาวอาจจะนำไปสู่โรควิตกกังวลโรคซึมเศร้าโรคย้ำคิดย้ำทำหรือภาวะต่างๆที่ทำให้อารมณ์ไม่มั่นคงได้เพราะงั้นแล้วเราควรสร้างความผ่อนคลายให้ตัวเองอย่างสม่ำเสมอก่อนจะเครียดจนถึงขั้นยากที่จะแก้ไขนะคะแล้วทรีทเมนต์คืออะไรคะหลังจากรู้แล้วเขาให้ทำอะไรให้กินยาหรืออะไรอะหมอบอกว่าให้กินยาคุมอย่างเดียวอย่างอื่นเขาไม่มีอะไรแนะนำเลยซึ่งเราก็แบบแอบรู้สึกว่าแค่นี้หรอ แต่ว่าเราก็คิดว่าเราคงต้องศึกษาด้วยตัวเองแล้วแหละว่าแบบคนอื่นเขาทำยังไงเขาถึงจะดีขึ้นหรือว่าแบบมีวิธีไหนที่สามารถหายได้ไหมเพราะว่าเราคิดว่าส่วนมากหมอก็จะแนะนำแบบนี้ยกเว้นว่าเคสที่เป็นหนักๆจริงๆที่แบบต้องผ่าหรือว่าต้องกินยาที่มันเป็นฮอร์โมนถามหน่อยว่าหลังจากกินยาอย่างเงี้ยมันดีขึ้นไหมรู้สึกเจ็บท้องน้อยลงไหมหรือว่าจริงๆยังบอกไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ามันเพิ่งจะแบบสดๆร้อนๆเลยคือเพิ่งแบบยังไม่ถึงครึ่งแผงอะตอนเนี้ยยังโอเคต้องดูไปไม่เพราะว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอกินยาคุมอ่ะมันไปให้เอสโตรเจนอาจจะเป็นการแบบว่าบาลานซ์ฮอร์โมนก่อนหรือเปล่าสเต็ปแรกอะไรอย่างเงี้ยพอถ้าเกิดดีขึ้นไม่ดีขึ้นเขาอาจจะเพิ่มโดสหรือเปลี่ยนการทรีทเมนต์หรือถ้าเกิดมันดีขึ้นก็แบบ good for you เพราะจริงๆอ่ะใส่ฮอร์โมนเยอะๆมันก็ไม่ดีไงคนชอบคิดว่าถ้าเกิดจะเป็น PCOS เป็นคนที่ต้องมีเพศสัมพันธ์เยอะหรือมีแบบกับคนหลายคนมาแต่เราจะบอกว่าจริงๆแล้วมันสามารถเกิดกับผู้หญิงได้ทุกคนคือใช่แม้จะมีความเสี่ยงเยอะกว่าถ้าเกิดคุณมีคู่นอนหลายๆคนแต่ไม่ได้แปลว่าคนที่ไม่เคยมีคู่นอนเลยไม่เคยมีเซ็กส์เลยไม่สามารถเป็นได้เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้ encourage ให้ไปตรวจนะถ้าเกิดมีอะไรผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยยิ่งแบบอายุเยอะขึ้นมันก็ควรจะต้องเริ่มคิดถึงเรื่องการตรวจภายในแล้วเพราะว่าแบบมันก็มีเรื่องของอย่าง HPV หรืออะไรอย่างเงี้ยที่แบบต่อให้คนที่ไม่เคยมีเพศสัมพันธ์หรืออะไรก็มีสิทธิ์เป็นได้เหมือนกันจริงๆนะคะเพราะว่าบางอย่างมันคือเป็นเรื่องที่ treat ง่ายมากแต่ถ้าเกิดทิ้งไว้นานมันจะเริ่ม treat ยากไงทุกคนใช่ก่อนจากกันไปค่ะให้ฝากผลงานนะคะแล้วช่องทางการติดตามค่ะได้ค่ะก็อยากจะขอฝากเพลงซิงเกิลใหม่ชื่อเพลงว่าฟ้าผ่าด้วยนะคะก็เป็นเพลงที่ตัดต่อ MV เองแล้วก็กำกับเองเล่นเองถ้าถ่ายเองนี่คือจะถ่ายแล้วนะถ้าถ่ายได้อะปีหน้าจะมีอัลบั้มด้วยที่กำลังทำอยู่ก็ฝากติดตามด้วยนะจะประมาณช่วงกลางปีแต่ว่าช่วงต้นปีก็จะมีซิงเกิลใหม่ออกมาก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะฝากติดตามน้องด้วยนะคะแล้วไปฟังเพลงของเราเยอะนะใครชอบเอพิโซดนี้นะคะก็ฝากกดไลค์ subscribe แล้วก็คอมเมนต์ in a respectful manner ที่ฉันแคร์มากในช่องจะบอกเลยนะคือฉันไม่ได้บายที่จะบล็อกคนเลยนะไม่ต้องห่วงนะแบบไม่ใช่แบบทิ้งไว้แล้ว I block you โอเคเพราะฉะนั้นนะคะคอมเมนต์ respectfully นะคะแล้วก็ฝากไปติดตามน้องอย่างที่บอกนะแล้วก็ฝากแชร์เอพิโซดนี้เยอะๆด้วยนะคะ subscribe ด้วยนะบ๊ายบายค่ะบ๊ายบายสาวๆเคยเป็นไหมคะตอนเป็นประจำเดือนแล้วใส่ผ้าอนามัยเนี่ยรู้สึกเปียกแฉะเลอะอับไม่สบายตัวสุดๆเลยค่ะใช่อีกทางเลือกนึงมาแนะนำนะคะนี่คือถ้วยอนามัย Flow Days ค่ะเป็นถ้วยที่ทำมาจากซิลิโคนทางการแพทย์ 100% นะคะจะเป็นการพับไปอย่างนี้ใส่เข้าไปในช่องคลอดนะคะแล้วมันก็จะเปิดเป็นการรองรับเลือดค่ะไม่ต้องห่วงเลยนะคะว่าเจ็บเพราะว่าซิลิโคนเนี่ยเป็นซิลิโคนนิ่มค่ะพอใช้เสร็จแล้วนะคะเราก็ดึงออกมาเทเลือดทิ้งนะคะแล้วก็ทำความสะอาดค่ะข้อดีของตัว Flow Days นะคะก็คือเป็น reusable ค่ะนำกลับมาใช้ใหม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยประหยัดทั้งเงินประหยัดทั้งเวลาแถมยังลดขยะไป
ได้เยอะมากเลยค่ะและที่สำคัญนะคะไม่มีกลิ่นเลยค่ะเพราะว่าเลือดเนี่ยไม่ได้สัมผัสกับอากาศหรือว่าแบคทีเรียนะคะทำให้คุณเนี่ยมั่นใจได้ตลอดทั้งวันค่ะไม่ว่าคุณจะไปว่ายน้ำเล่นเต้นโยคะอะไรก็แล้วแต่นะคะใช้ชีวิตแบบอิสระแล้วก็มั่นใจกับ24 days ค่ะสามารถติดตามโซเชียลมีเดียของเราได้นะคะทาง Instagram แล้วก็ TikTok นะคะ Flow Days แล้วก็ Line นะคะ @Flow Days เว็บไซต์ค่ะ myflowdays.com Flow Days live with confidence ถ้าเกิดคุณมีอารมณ์คุณจะเลือกทำสิ่งใดกอไก่เตะบอล ขอไข่นั่งสมาธิ คอควายร้องเพลง งองูถูกทุกข้อ โหขอเลือกร้องเพลงแล้วกัน เพราะว่าเตะบอล1คือเตะไม่เป็น2นั่งสมาธิเราน่าจะโฟกัสกับอารมณ์มากกว่าป่ะ ก็เลยเลือก3ดีกว่า เพราะว่าแบบร้องเพลงแล้วก็มันคงจะไม่โฟกัสกับมันมากมั้ง